ส่วนเรื่องของการเลือกสวในระดับอำเภอผ่านไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาสัปดาห์ที่จะถึงนี้ก็จะเป็นการเลือกระดับจังหวัดเมื่อวานนี้ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.แจ้งว่าตามที่คณะกรรมการและผู้อำนวยการการเลือกระดับอำเภอจัดการเลือกเสร็จสิ้นแล้วเมื่อ9 มิถุนายนที่ผ่านมาจะมีการจัดทำประกาศผลการนับคะแนนคนได้รับคะแนนสูงสุด3ลำดับแรกแต่ละกลุ่มนะซึ่งก็จะเป็นขั้นตอนในการดำเนินการถัดไปเลยนะฮะอันนี้ทางกกต.ได้ชี้แจงนะส่วนวันนี้เมื่อวานนี้ฮะสวสมชายแสวงการเมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์ภาพรวมเนี่ยมันมีหลายประเด็นมีตั้งแต่คนที่สมัครเข้าไปเป็นสวแต่ไม่เลือกตัวเองเพราะมีคนได้0 คะแนนจำนวนมากนะครับดูภาพรวมก็เห็นการเลือกสวเรียบร้อยผ่านไปในขั้นที่1ซึ่งยืนยันว่ามีขบวนการขนคนได้ดำเนินการสำเร็จลุล่วงไปแล้วนะครับหลักฐานนี้ปรากฏได้ในการตรวจการลงคะแนนทุกอำเภอทุกกลุ่มจะมี0 คะแนนเยอะมากนะครับตอนนี้กำลังรวบรวมประมวลทั้งประเทศนะครับว่ากฎหมายที่เกิดช่องว่างคือพรบประกอบรัฐธรรมนูญมาตรา40 41 42ที่บอกว่าให้เลือกตัวเองก็ได้ไม่เลือกตัวเองก็ได้เนี่ยทำให้เกิดขบวนการขนคน25,000 กว่าคนที่เห็นไหมก็ขนมาเพื่อไม่เลือกตัวเองนะแต่คุณต้องเลือกคนอื่นนะอันนี้คือข้อสงสัยเพราะมีคนที่ได้0 คะแนนจำนวนมากแล้วเมื่อสักครู่เนี่ยจะเห็นว่าเอกสารที่สวสมชายในโชว์คนที่ได้0 คะแนนนะตอนนี้กำลังรวบรวมทั้งประเทศอยู่ว่ามีแบบนี้กี่คนกันคนที่ตั้งใจสมัครเข้าไปเสียเงินด้วยเสียเวลาด้วยแต่ไม่ลงคะแนนให้ตัวเองไม่ลงคะแนนให้ตัวเองไปลงคะแนนให้คนอื่นแล้วนอกจากนี้ยังพบว่ามีการอนุญาตให้เอาเอกสารใบสว3เข้าคูหาได้ครับตรงนี้สวสมชายตั้งข้อสงสัยว่ามันสอดคล้องเพราะว่าก่อนหน้านี้มีการซ้อมกาหมายเลขในเซฟเฮาส์ด้วยไปฟังปมนี้เพิ่มเติมครับน่าจะทำให้เกิดการเลือกมีปัญหาคือการอนุญาตให้เอาเอกสารเรียกว่าสว3เข้าคูหาหมายความว่าเอาโพยเข้าห้องสอบได้ถ้าเป็นครูให้ออกข้อสอบแล้วให้เด็กเอาข้อสอบที่ไปทำที่บ้านเอาเข้าไปได้เนี่ยอย่าลืมว่าในอดีตกกต.เคยมีปัญหาคดีเรื่องหันคูหาให้สื่อมวลชนถ่ายวิดีโอมีการซ้อมกาหมายเลขต่างๆในเซฟเฮาส์ต่างๆก่อนหน้าที่จะวันเลือกสวนะครับแล้วก็นำเอกสารที่ซ้อมติ๊กไว้เนี่ยอยู่ในใบสว3เนี่ยเข้าคูหาไปดูกล้องวงจรปิดได้ทุกอำเภอครับมีบุคคลนำเอกสารเข้าคูหาก็เขาก็ส่งตัวอย่างมาให้ดูคืนนั้นนะว่าเขาไปซ้อมมันที่ไหนเป็นรูปให้กาหมายเลข3หมายเลข6กายังไงนะครับก็ขึ้นอยู่กับกกต.ซึ่งมีหน่วยสืบสวนสอบสวนทำงานหรือไม่อ่ะมีการซ้อมกาหมายเลขต่างๆในเซฟเฮาส์ต่างๆก่อนหน้าที่จะวันเลือกสวนะครับแล้วก็นะครับที่ประสงสัยประสบการณ์คุณวุฒิไม่ถึงประสบการณ์เป็น10 ปีไม่มีเนี่ยอันพวกนี้จะหายไปแล้วเพราะพวกนี้เขามาทำภารกิจแรกคือภารกิจรับจ็อบสำหรับการโหวตเท่านั้นนะครับก็ดูด่าน2ต่อนะครับในระดับจังหวัดก็จะเห็นภาพขึ้นเพราะจากจังหวัดก็จะเห็นคนที่ปรากฏชัดขึ้นนะครับอันนี้คือการเชื่อมโยงให้เห็นภาพใหญ่นะครับคนที่รับจ็อบมาก็คือไม่ได้กาตัวเองพอเสร็จภารกิจส่งคนไปสู่ระดับจังหวัดเสร็จทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วคนที่ผ่านเข้ามาทีนี้จะมีพฤติการอย่างไรต่ออีกนะแล้วก็การให้เอาใบสวที่ซ้อมกาเนี่ยเอาเข้าไปในคูหาด้วยเหมือนพกโพยเข้าห้องสอบอันนี้คือคำเปรียบเปรยของสวสมชายแสวงการแฟนเพจสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งครับก็ได้อธิบายต่อนะครับในระดับจังหวัดที่จะเลือกกันวันอาทิตย์นี้ครับวิธีการเลือกผู้สมัครเป็นสวในระดับจังหวัดขั้นแรกผู้ได้รับการเลือกระดับอำเภอเลือกกันเองในกลุ่มเดียวกันได้ไม่เกิน2 คนเลือกตนเองก็ได้แต่จะลงคะแนนให้บุคคลใดเกิน1 คะแนนมิได้ผู้ซึ่งได้คะแนนสูงสุด5 คนแรกเป็นผู้ได้รับเลือกไปสู่ขั้นที่2ขั้นที่2ยังอยู่ในระดับจังหวัดนะครับแต่ขั้นที่2เนี่ยให้มีการแบ่งสายเป็น4 สายทีนี้จับฉลากแต่ละสายประกอบด้วยจำนวนกลุ่มเท่ากันให้ผู้ได้รับเลือกขั้นแรกเลือกผู้สมัครในกลุ่มอื่นที่อยู่ในสายเดียวกันได้กลุ่มละ1 คนแต่จะเลือกกลุ่มเดียวกันหรือเลือกตนเองมิได้ผู้ที่ได้รับคะแนนสูงสุด2 ลำดับแรกของแต่ละกลุ่มเป็นผู้ได้รับเลือก
ไปสู่ระดับประเทศต่อไปอันนี้คือระดับจังหวัดที่จะมีขึ้นสุดสัปดาห์นี้นะก็เป็นขั้นตอนที่ทางกกตจะต้องดำเนินการต่อหลังจากนี้นะเพราะไม่มีการหยุดนะการเลือกตั้งเอาไว้ก่อนนะอันนี้คือการเลือกสวแล้วก็20กลุ่มอาชีพฮะนะหลายคนเนี่ยสงสัยว่าไอ้ที่แบ่งเป็นกลุ่มอาชีพเนี่ยตกลงเนี่ยมันมีกลุ่มอะไรบ้างเนี่ยแหละครับอันนี้เป็นไปตามแนวทางที่มีการคิดกันออกแบบวิธีการได้มาซึ่งสวว่าจะทำยังไงถึงจะได้คนมาทำหน้าที่สวโดยไม่ใช่มาจากการเลือกตั้งเหมือนสสเพราะถ้ามันเหมือนกันเนี่ยมันจะมาเลือกสวมันก็ได้แบบเดิมก็เลยกำหนดว่าจะได้มีคนจากกลุ่มอาชีพนั้นๆเป็นตัวแทนมาเป็นปากเป็นเสียงนะมาคอยทำหน้าที่กันกรองนี่ครับก็มีกลุ่มการศึกษากลุ่มอาชีพทำนาทำสวนซึ่งถ้าเป็นไปตามหลักการเนี่ยเราจะได้คนที่ทำนาทำสวนมาเป็นสวไงอันนี้คือข้อดีแต่เมืองไทยเนี่ยถ้ามันมีการหัวกันทีเนี้ยมันก็จะได้คนที่ถูกล็อกมาเป็นชาวนาชาวสวนก็เป็นชาวนาชาวสวนแบบที่ล็อกมานะตรงเนี้ยกกตเนี่ยต้องดำเนินการให้มันเป็นไปตามเจตนารมณ์นะแล้วก็หน้าที่สวเนี่ยมีพิจารณาการกรองกฎหมายควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินให้คำแนะนำหรือเห็นชอบบุคคลดำรงตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญองค์กรต่างๆไม่มีหน้าที่เลือกนายกนะครับสำหรับสวชุดนี้ไม่ต้องอะไรฮะวันนี้มีบรรดาสารพัดม็อบจะไปที่ทำเนียบนะวันนี้มีการประชุมทำเนียบนะการประชุมครม.เมื่อวานนี้ทางขนส่งรถ10 ล้อรถบรรทุกนัดกันแล้วก็วันนี้นะคะช่วงเวลาประมาณ10 โมงค่ะทางสมาชิกที่เป็นสมาคมด้านการขนส่งสินค้าโลจิสติกทุกภูมิภาคของประเทศรวม12 สมาคมภาคประชาชนเกษตรกรจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะจะเดินทางไปที่ทำเนียบนะคะซึ่งก็นำโดยคุณอภิชาติไพรุ่งเรืองประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยค่ะโดยบอกว่าตอนนี้ที่เป็นปัญหาก็คือเรื่องของราคาน้ำมันดีเซลปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องและถ้ามาวันนี้นะคะก็อยากจะให้รัฐบาลเห็นถึงปัญหาแล้วก็รับรู้ถึงปัญหาความเดือดร้อนจากการขึ้นราคาดีเซลแล้วก็จะมีการเรียกร้องขอให้แก้ปัญหาโครงสร้างราคาพลังงานค่ะลดภาษีสรรพสามิตนำน้ำมันปาล์มออกจากระบบและตึงราคาที่30 บาทต่อลิตรแล้วก็จะให้เวลา10 วันด้วยนะในการพิจารณาข้อเรียกร้องค่ะและถ้าหากว่าไม่มีคำตอบก็จะยกระดับต่อไปค่ะคือวันนี้ไปเนี่ยไม่ได้เอารถมาด้วยค่ะนะดีนะเขาไม่เอารถมาด้วยนะแล้วก็จะมายื่นหนังสือแล้วก็ให้เวลาแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่วันนี้จะไปด้วยเมื่อวานนี้เดินทางไปที่หน้าทำเนียบแล้วด้วยก็คือกลุ่มที่ไปเรียกร้องคัดค้านการเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดนี่บรรยากาศเมื่อวานการชุมนุมคัดค้านการนำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดคือเขาปักหลักพักค้างกันตั้งแต่วันก่อนแล้วก็จะมีการไปยื่นหนังสือที่ทำเนียบรัฐบาลด้วยวันนี้นะครับเมื่อวานนี้มีการไปยื่นหนังสือให้กับตัวแทนของทางรัฐบาลนี่ออกมารับหนังสือเมื่อวานแต่วันนี้11 มิถุนายนหลังการประชุมครม.เสร็จสิ้นถ้าหากยังเพิกเฉยต่อข้อเรียกร้องจะยกระดับการชุมนุมนี่สำหรับกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับการเอากัญชากลับเป็นยาเสพติดแต่ต้องการให้มีกฎหมายออกมาควบคุมเพื่อให้การใช้กัญชาในทางการแพทย์การปลูกกัญชาของชาวบ้านวิสาหกิจชาวบ้านการใช้กัญชาแปรรูปไปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆยังสามารถทำได้ในกลุ่มของคุณประสิทธิชัยหนูนวลแกนนำเครือข่ายเขียนอนาคตกัญชาไทยเมื่อวานนี้เดินทางไปเรียกร้องนะครับแล้วก็มีการชูป้ายนี่คือภาพบรรยากาศการเคลื่อนไหวเมื่อวันที่9เนี่ยเขาไปตรงหน้า UN แล้วก็เดินถือป้ายไปเนี่ยครับแล้วคนที่ไปเนี่ยเขาเลยตัดเป็นคลิปนี้รวบรวมบรรยากาศมาหลังจากนี้เราจะเดินขบวนกันไปถึงที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์หน้าทำเนียบรัฐบาลปักหลักพักค้างและจะร่วมกันยืนหยัดเพื่อทำข้อเท็จจริงความจริงให้เกิดต่อสาธารณะต่อไปในอนาคตเนี่ยเป็นบรรยากาศการเดินไปแล้วก็เมื่อวานนี้ที่ยื่นหนังสือให้กับทางตัวแทนรัฐบาลเนี่ยคุณประสิทธิชัยหนูนวลเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ด้วยพอหมอชลน่านถูกออกจากคณะรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินมาแทนเพียง7 วัน
กัญชาถูกเปลี่ยนเป็นยาเสพติดทันทีถามว่าใน7 วันนี้เนี่ยมันมีข้อเท็จจริงใหม่อะไรครับกัญชาผลิตสารใหม่อะไรขึ้นมาที่ทำให้ประเทศนี้วิบัติภายใน7 วันจึงจะเอากลับเป็นยาเสพติดมันไม่มีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์เรื่องเดียวที่มีเหตุผลก็คือว่าคุณต้องการควบคุมให้กับคนเฉพาะกลุ่มนี่คือการเอาการเมืองมายุ่มย่ามกับกระบวนการกำหนดนโยบายสาธารณะประเด็นสุดท้ายที่อยากฝากถึงนายกรัฐมนตรีซึ่งจะได้ยื่นหนังสือไปแล้วเนี่ยนะครับเราขอ2 เรื่องเท่านั้นครับท่านเรื่องแรกก็คือว่าทุกคนตกผลึกแล้วในสังคมว่ากัญชาต้องควบคุมแต่เราขอให้ควบคุมโดยกฎหมายพรบเพราะมันมีข้อดีมากกว่าแต่ถ้ารัฐบาลยังดึงดันเรายังสามารถที่จะตกลงกันได้โดยการตั้งกรรมการร่วมขึ้นมาระหว่างภาคประชาชนกับภาครัฐแล้วใช้กรรมการร่วมนี้ครับทำงานสำรวจวิจัยข้อเท็จจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้นหลังการปลดล็อก2 ปีถ้ากัญชาเนี่ยสำรวจวิจัยแล้วมันร้ายกว่าบุหรี่และเหล้าการเอากลับไปสู่ยาเสพติดไม่มีใครโวยวายเลยครับอันนี้เป็นท่าทีนะฮะแล้วก็คุณสมศักดิ์เทพสุทินเมื่อวานนี้ฮะรัฐมนตรีว่าการสาธารณสุขเมื่อวานนี้สัมภาษณ์หลังจากทราบข่าวว่ามีกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยไปชุมนุมไปยื่นหนังสือที่ทำเนียบฮะรัฐมนตรีสาธารณสุขว่ายังไงไปทำเนียบก็คงไม่ได้ต้องการที่จะคุยกับเราใช่ไหมครับก็ไปที่ทำเนียบถ้ามาคุยกับเราก็ต้องมาที่นี่ก็อาจจะเป็นการแสดงให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้เห็นครับเป็นสิทธิ์ของผู้คนในระบอบประชาธิปไตยทำอะไรได้ที่มันไม่ไปละเมิดสิทธิผู้อื่นก็ว่าไปไม่มีปัญหานะครับส่วนรัฐมนตรีมหาดไทยนะฮะในฐานะอดีตรัฐมนตรีว่าการสาธารณสุขคุณอนุทินชาญวีรกูลเมื่อวานนี้ถูกนักข่าวถามฮะเพราะว่ากัญชาเนี่ยออกจากบัญชียาเสพติดในยุครัฐบาลชุดที่ผ่านมาแล้วก็ออกมาเนี่ยไม่ใช่เฉพาะกระทรวงสาธารณสุขเป็นคณะกรรมการยาเสพติดเลยนะเมื่อวานนี้นักข่าวไปถามคุณอนุทินว่าเรื่องกัญชาเนี่ยมีม็อบออกมาแล้วนะตอนนี้นะมันมายังไงแล้วแนวทางการแก้ปัญหานี้ภูมิใจไทยเนี่ยจะมีการนำเสนออะไรหรือเปล่าเดี๋ยวไปฟังคุณอนุทินพูดเมื่อวานนี้บ่ายนี่ไงนายกเรียกบ่ายก็กระทรวงสาธารณสุขคงต้องชี้แจงนะครับก็รับฟังหลายฝ่ายก็ดีเพราะสัปดาห์ที่แล้วก็เป็นผู้ต่อต้านใช่ไหมสัปดาห์นี้ก็เป็นผู้สนับสนุนผมก็ว่าท่านรัฐมนตรีก็จะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนทั้ง2 ฝ่ายเดี๋ยวอาจจะต้องไปฟังนักวิชาการฟังแพทย์ทั้งแพทย์แผนไทยแผนอะไรแพทย์ทางเลือกอะไรอย่างเงี้ยแผนปัจจุบันด้วยอะไรด้วยก็ดีฮะก็จะได้มาช่วยกันพิจารณาท่านนายกเนี่ยค่ะคิดว่าเวลาที่ท่านนายกต้องเป็นคนลงมาคุยเองหรือเปล่าคะทั้งฝ่ายที่คนเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยก็ตรงนี้มันเป็นเรื่องของคณะกรรมการปปส.แทรกแซงไม่ได้นะครับเป็นมติของคณะกรรมการปปส.นโยบายให้ได้แต่ก็ต้องฟังเหตุผลประกอบอันนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลให้สัมภาษณ์เมื่อวานนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูฮะว่าวันนี้รัฐบาลจะมีคำตอบเรื่องนี้ไหมเพราะว่ากลุ่มที่ไปชุมนุมเมื่อวานนี้นะฮะได้มีการยื่นหนังสือแล้วได้มีการโพสต์ใน Facebook ด้วยแฟนเพจเขียนอนาคตกัญชาไทยบอกว่ายื่นหนังสือวันนี้10 มิถุนายนพรุ่งนี้11 มิถุนายนภายใน10 โมงเช้าหากไม่ได้รับคำตอบจะยกระดับการชุมนุมนะไปโพสต์เมื่อวานนี้แล้วก็มีการโพสต์ภาพด้วยเนี่ยครับเพราะฉะนั้นรอดูวันนี้นี่จะเห็นได้ว่าสารพัดม็อบเลยนะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ